สวัสดีครับกลับมาพบกับกลับมาพบกับอะไรนะทีเชอร์แอนด์บาร์เบอร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้พามาลุยผับจีครับขอตัวเก็บของแป๊บนะครับส่วนมากผมเก็บของแป๊บเดียวได้นะได้ M16 นะครับคือต้องโดดหน้าต่างนะครับเป็นเคล็ดลับโดดหน้าต่างเป็นเคล็ดนะครับเวลาวิ่งผมชอบไม่ใช้ปืนนะวิ่งแบบแกว่งแขนนะครับสบายดีครับมันหนักนะมันหนักด้วยเนาะเก็บกล่องยาแป๊บครับเวลาที่ผมเล่นนี่จะรีบเข้าวงก่อนเลยนะครับจะรีบเข้าวงก่อน แล้วค่อยไปรวมตัวกันกับเพื่อนเนาะรู้สึกจะมีกระตุกบ้างนะครับขออภัยด้วยไม่ค่อยจะมีอะไรครับตอนนี้รอเข้าวงอย่างเดียวผมดูแผนที่ไปด้วยนะครับชอบมากเลยจุด 38ที่ผมถืออยู่นี่สอยไป1 ตัวครับผมเอง
เก็บยาเก็บโค้กบ้างเนาะส่วนมากผมชอบโค้กครับกินแล้วพลังเพิ่มก็ไม่มีอะไรนะครับก็รออย่างเดียวครับรอเข้าวงเดินไปเดินมาครับนี่เดินไปเดินมานะครับส่วนมากเพื่อนผมจะยิงเขาตายเป็นสัดส่วนใหญ่เก็บของครับช่วงนี้ฮ่าฮ่าได้ปืนชอบด้วยชอบเอเคด้วยครับสบายสบายครับชิวๆส่วนมากเก็บของได้ทุกหลังเลยนะครับแบ่งกันด้วยบางทีนะผมเบอร์สามนะครับเบอร์สามส่วนมากได้แต่เบอร์สามนะครับ สำรวจบริเวณรอบๆก็ไม่มีอะไรนะครับอุ้ยโดนแล้วเดี๋ยวดิขอบคุณสหาย
ตอนนี้เหลือ21คนนะผู้รอดชีวิตครับถ้าเหลือวงในน่าจะไม่เกินน่าจะมีโอกาสรอดนะครับแต่ไม่หวังที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปลุยพร้อมกันก่อนนะครับไปทางนี้ไม่ใช่เหรอต้องไปตามเบอร์2นะมีจุดไข่ปลาไว้นะครับไม่มีอะไรด้วยไปเข้าวงก่อนนะครับเข้าวงกลมสีเข้าวงกลมก่อนส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้รถนะช่วงนี้วิ่งอย่างเดียวครับออกกำลังกายเนาะพอถึงวงแล้วผมก็ต้องรอเพื่อนครับตามสไตล์สเต็ปผมคือได้สักพักแล้วผมก็ต้องรอเพื่อนครับแต่วิ่งเข้าไปหาวงก่อนเข้าหาวงในพอได้วงในแล้วผมก็ต้องรอเพื่อนแล้วก็วิ่งเข้ากลุ่มต่อไปเนาะที่ผมชอบมากคือเก็บพยาบาลครับชอบมากมีระเบิดด้วยเนาะชอบระเบิดด้วยครับก็ตามสเต็ปครับเข้ากลุ่มแล้วก็เข้ารถ
พอได้ที่เราก็ไปด้วยกันก็เล่นเข้าขากันทุกทีมนะครับเข้าขาทุกทีมเลยตั้งแต่ที่เคยเล่นมานะแล้วก็ไปเข้าวงอีกครับเข้าวงอีกเข้าวงในเพราะผมไม่ค่อยชอบรอถ้าผมรอแล้วนี่จะทำให้เมฆที่บีบมาบีบทำให้ผมตายได้ครับก็เลยต้องเข้าวงในก่อนตามนั้นเลยครับเข้าวงในแล้วก็ลุยต่อเนาะขับรถที่เร็วกว่าเดินนะครับถ้าเดินนี่นานมากเลยนะนานจนชนิดที่ว่าเมฆบีบผมตายหลายครั้งแล้วโอเคครับถึงแล้วลุยต่อเนาะโชเฟอร์จอดได้เนาะตอนนี้ไม่ตายสักคนนะ4 คนครบหมดเลยผมเล่นทุกครั้งไม่ต่ำกว่าที่ 9ครับเอาไงต่อไงต่อโอเคครับเดินทางต่อไปหาวงในต่อนะก็เล่นสบายอย่างนี้ครับเอาตัวรอดผมสายบุญไม่ค่อยได้เป็นนักฆ่าเท่าไหร่ครับสายบุญเป็นสายบุญเนาะไปต่อเลยโชเฟอร์โชเฟอร์เราต้นไม้ด้วยโชเฟอร์ผมเคยขับรถแข่งกันด้วยที่นี่สนุกมากเลยครับคล้ายโกสเลคอนแต่ไม่ใช่ครับเท่มากเลยเนาะเราต้องรอวงในนะครับรอวงในเข้าวงอย่างเดียว ผ
เหลือ10 คนละรวมทั้งทีมผมด้วยตอนนี้รออย่างเดียวครับคือว่าต้องคานไปคานมารอข้าศึกอย่างเดียวคือคานแบบเด็กก่อนเนาะหมอบอย่างเดียวครับหมอบอย่างเดียวมีแอร์ดรอปข้างหน้าด้วยนะครับแอร์ดรอปสีแดงๆนะแต่ไม่กล้าลงไปหรอกเขตข้าศึกครับขืนไปมีหวังโดนล่อให้ไปตายครับน่าจะนะ 40 เมตรข้างหน้าผมมีข้าศึกคานไปไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะยังครับยังไม่โดนสุดยอดมากครับทีมนี้ทีมผมนะโอ้โหโดนเหมือนกันครับโดนน็อกแล้วก็เท่านี้ครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณทุกคนทั้งทีมด้วยเนาะสวัสดีครับ